so holy, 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 holy. Feel so holy, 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 holy. ช่างรู้สึกศักดิ์สิทธิ์เสียนี่กะไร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 ดิฉันแปลไทยไปบ้าง Know the spots that got the best weed. We going next week. I know the spots that got the best weed. ฉันรู้แหล่งซื้อปุ้นดีๆด้วยล่ะ We going next week. เดี๋ยวไปกันสัปดาห์หน้าเลย Can I get some closure? Stay right where you are. Don't come. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตาจะมาแปลเพลง Holy นะคะของ Justin Bieber featuring กับ Chance the Rapper ค่ะI hear a lot about sinners. ฉันได้ยินเรื่องบาปกรรมมาเยอะ Don't think that I'll be a saint. Don't think that I'll be a saint. ก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่าฉันน่ะจะเป็นคนดีนัก But I might go down to the river.But I might go down to the river. แต่ฉันก็อาจจะต้องทำตามน้ำไป Cause the way that the sky opens up when we touch it, it's making me say. Cause the way that the sky opens up when we touch, พอยามท้องฟ้าเปิดตอนที่เราสัมผัสกัน Yeah, it's making me say. ทำให้ฉันต้องเอ่ยออกมา The way you hold me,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  hold me.That the way you hold me, hold me, hold me, hold me. อ้อมกอดที่เธอสวมกอดฉัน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  Feel so holy, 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 holy. Feel so holy, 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 holy. ช่างรู้สึกศักดิ์สิทธิ์เสียนี่กะไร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 ดิฉันแปลไทยไปบ้าง Oh God, running to the altar like a track starOh God, running to the altar like a track star. Oh, พระเจ้าวิ่งไปยังพิธีวิวาอย่างรวดเร็วดังนักกีฬา The altar เนี่ย altar ก็คือแท่นบูชาที่อยู่ในโบสถ์นะคะก็คือด้านหน้าเลยมันจะเป็นแท่นขึ้นมาอันนี้เนี่ยคือ the altar นั่นเองเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยรีบวิ่งไปที่แท่นตรงนั้นแบบรวดเร็วมากซึ่งที่เขาบอกว่าเขาวิ่งไปที่แท่นนั้นเนี่ยหมายถึงว่าเขาเนี่ยทนรอไม่ไหวที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยแบบรีบวิ่งเข้าโบสถ์รีบวิ่งไปที่แท่นนี้เลยค่ะ Can't wait another second Can't wait another second รอไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว Cause the way you hold me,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  hold me Feel so holy Cause the way you hold me, hold me, hold me Feels so holy เพราะอ้อมกอดที่เธอสวมกอดฉันนั้นช่างศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินเพลงนี้เนี่ยนะคะเขาตั้งใจให้มันมี2ความหมายให้เราสามารถฟังแล้วก็นึกถึงได้2แบบก็คือเขาพูดถึงภรรยาของเขานะคะเฮลี่บีเบอร์นั่นเองก็คือแบบเวลาที่ภรรยาเขาเนี่ยสวมกอดเขารู้สึกมันดีมากแล้วเขาก็พูดถึงย้อนไปตอนที่เขาแต่งงานรู้สึกว่าเขาไม่สามารถทนรอได้เลยเขาอยากจะรีบแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้มากแล้วก็อีกในนึงเนี่ยเขาก็พูดถึงอ้อมกอดของพระเจ้าที่เหมือนแบบเขารู้สึกว่ามันดีมากมันศักดิ์สิทธิ์มากแบบการได้เป็นคริสตศาสนิกชนเนี่ยมันแบบมันช่างดีเหลือเกินนั่นเองค่ะเราสามารถฟังแล้วก็คิดใน2แง่ได้นั่นเองซึ่งก็เป็นความต้องการของเพลงนี้นั่นเองค่ะให้มันสามารถแปลได้ทั้ง2แบบค่ะ I don't do well with the dramaI don't do well with the drama. ฉันเล่นละครไม่เก่งหรอกนะหรือว่าอีกความหมายหนึ่งคล้ายๆกันนะคะก็คือฉันอะรับมือกับเรื่องดราม่าไม่ค่อยเป็นหรอกนะ And no, I can't stand it being fake. And no, I can't stand it being fake. และฉันก็รับเรื่องปลอมๆไม่ได้ด้วย No, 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 no. I don't believe in nirvana.I don't believe in Nirvana. ฉันไม่เชื่อเรื่องนิพพานหรอกนะ But the way that we love in the night gave me life. But the way that we love in the night gave me life. แต่ความรักที่เรามีให้กันในยามราตรีนั้นมันมอบชีวิตให้แก่ฉัน We love in the night เนี่ยหมายถึงความรักที่มีให้กันก็ได้หรือว่าหมายถึงเซ็กส์ก็ได้หมายถึงการที่เขาแบบร่วมรักกับคนที่เขารักมากๆเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกดีมากๆนั่นเองค่ะ Baby I can't explainBaby, I can't explain. ที่รักฉันก็อธิบายมันไม่ได้เหมือนกัน The way you hold me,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  hold me. Feel so holy, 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 holy. Oh God, running to the altar like a track star. Can't wait and
Cause the way you hold me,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  hold me feels so holy. They say we're too young andThey say we're too young and ใครๆต่างก็บอกว่าพวกเราน่ะยังเด็กเกินไป The pimps and the players say don't go crushing The pimps and the players say don't go crushing พวกแมงดากับพวกคนเจ้าชู้น่ะก็บอกว่าอย่าไปหลงไหลกับความรักนักเลย Wise men say fools rushingWise men say fools rushing ส่วนพวกนักปราชญ์เนี่ยก็บอกว่ามีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ทำอะไรพลีพลามคำนี้นะคะ fools rushing เนี่ยเป็นสุภาษิตที่อเล็กซานเดอร์โพปนะคะนักกวีชาวอังกฤษเนี่ยได้แต่งไว้ซึ่งประโยคเดียวกันเนี่ยก็เป็นประโยคฮิตด้วยนะคะจากเพลง Can't Help Falling in Love ของ Elvis Presley ค่ะเป็นประโยคแรกของเพลงเลย Wise men sayOnly fools rush in นั่นแหละ wise men say only fools rush in ค่ะซึ่งท่อนพวกนี้เนี่ยเขาก็พยายามพูดถึงตอนที่จัสตินกับเฮลี่เนี่ยกำลังจะแต่งงานกันตอนนั้นเขาก็โดนกระแสข่าวเยอะมากเลยว่าแบบอุ๊ยอายุยังน้อยหรือเปล่าคบกันไม่นานหรือเปล่าทำไมรีบแต่งจังนะคะ But I don't knowBut I don't know แต่ก็ไม่รู้สินะคนอื่นเนี่ยต่างพูดว่าพวกเราเนี่ยแต่งงานกันเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเขาเองอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเกิดความรู้สึกอยากจะแต่งกับคนนี้จังเลย They say we're too young and the pimps and the players say don't go crushing wise men say fools are rushing but I don't know Chance the rapperตรงนี้ก็จะเป็นท่อนแร็ปนะคะของ Chance the Rapper ตรงนี้เนี่ยมีเนื้อหาสาระความรู้เยอะมาก The first step pleases the father The first step pleases the father อันก้าวแรกที่ทำให้พระบิดาพึงพอใจตัวนี้เนี่ย the father ไม่ได้หมายถึงคุณพ่อทั่วๆไปสังเกตนะคะในท่อนนี้เนี่ยเขาจะขึ้นว่า the father หมายถึงว่าพระบิดาองค์นั้นเป็นองค์เดียวซึ่งเขากล่าวถึงพระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะคะถ้ามี article the นำหน้าหมายถึงว่าเฉพาะเจาะจงว่าคือคนนี้ไม่ใช่คนเป็นพ่อทั่วๆไปค่ะMight be the hardest to take. Might be the hardest to take. มันคงเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วละมั้ง When you come out of the water. When you come out of the water. เมื่อเธอก้าวผ่านเรื่องแย่ๆมาได้แล้วแล้วก็ come out of the water ตรงนี้นะคะเขาสามารถเล่นคำให้ไปนึกถึงพิธีสินจุ่มหรือว่า baptize ของชาวคริสต์ได้นั่นเองนะคะก็คือเป็นพิธีล้างบาปแล้วก็เข้าสู่การเป็นชาวคริสต์โดยเต็มตัวซึ่งขอบอกเลยว่าไอตาเนี่ยเป็นคนพุทธนะคะข้อมูลที่ไอตาได้มาก็คือเกิดจากการสืบค้นทั้งหมดเลยถ้าเกิดมีตรงไหนที่ถูกต้องไม่ถูกต้องหรือว่าคลาดเคลื่อนยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างเพื่อแชร์ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้นะคะ I'm a believer my heart is fleshy I'm a believer ฉันก็จักเป็นผู้มีศรัทธา I'm a believer เนี่ยหมายถึงว่าเป็นชาวคริสต์ผู้ที่มีศรัทธาในศาสนาคริสต์เขาจะเรียกว่า believer นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไอตาก็คิดว่าเขาก็อาจจะเล่นคำกับคำว่า believers ด้วยหรือเปล่าซึ่งเป็นชื่อด้อมของจัสตินนั่นเองค่ะ My heart is fleshy หัวใจฉันมันพองโตตรงนี้เนี่ยคำว่า fleshy เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่พองโตเฉยๆแต่หมายถึงเป็นเนื้อเป็นก้อนเป็นเนื้อหัวใจนะคะซึ่งท่อนนี้นะคะอ้างอิงจากพระคัมภีร์นะคะเอเซเคียล36:26นะคะซึ่งในพระคัมภีร์เนี่ยกล่าวว่าเราจะให้ใจใหม่แก่เจ้าและเราจะบรรจุจิตวิญญาณใหม่ไว้ในเจ้าเราจะนำใจหินออกไปเสียจากเนื้อของเจ้าและจะให้ใจเนื้อแก่เจ้าเขาก็เลยพูดถึงตัวใจที่เป็นเนื้อใจหินที่เขาหมายถึงเนี่ยหมายถึงว่าคนที่ไม่มีศรัทธาในศาสนาคริสต์คนที่นอกรีตนั่นเนี่ยคือจะเปลี่ยนเจ้าจากคนที่ไม่มีศรัทธาให้เป็นคนที่มีศรัทธาโดยนำใจเนื้อเนี่ยใส่เข้าไปแทนนั่นเองค่ะLife is short with a temper like Joe Pesci. Life is short with a temper like Joe Pesci. ยิ่งโมโหยิ่งอายุสั้นเหมือนอารมณ์ของ Joe Pesci. Joe Pesci เนี่ยเป็นตัวละครนะคะตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบเหมือนอารมณ์ร้ายโกรธง่ายนั่นเองนะคะเขาก็เลยพูดว่าแบบอย่าไปอารมณ์ร้ายเหมือนเจ้า Joe Pesci เลยนะ They always come and sing your praisesThey always come and sing your praises. ผู้คนน่ะมักจะเข้ามาสรรเสริญเยินยอคุณ Your name is catchy. Your name is catchy. ถ้าคุณมีชื่อเสียงโด่งดังก็หมายถึงว่าถ้าเราอ่ะชื่อเสียงโด่งดังอ่ะเราแบบเป็นที่รู้จักอ่ะคนก็จะชอบเข้ามายอเข้ามาอวยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ But they don't see you how I see you. But
but they don't see you how I see you แต่พวกเขาน่ะไม่ได้มองคุณอย่างที่ฉันเห็นParley and Daisy Daisy Banks นะคะเป็นนักแสดงตลกเนี่ยเขารับบทบาทตัวละครชื่อ Parley นะคะซึ่งท่อนนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าคนอื่นอ่ะอาจจะเห็นตัวตนของเธอเหมือนเห็น Parley แต่ฉันอ่ะเห็นตัวตนที่แท้จริงก็คือเห็น Daisy Banks ซึ่งเป็นชื่อของนักแสดงนั่นเองค่ะ Cross Twin Twin Hessie Hit the Jet SpeedCross twin twin hazy hit the jet speed จับขาหลอกอย่างไวจีเหมือนเครื่องบินเจ็ตสำนวน cross twin twin hazy เนี่ยเป็นคำเรียกการสับขาหลอกในการเล่นบาสเกตบอลนะคะคือการยึกยักยึกยักเอ้ยจะวิ่งไม่วิ่งจะไปไม่ไปจะส่งลูกไม่ส่งอะไรอย่างนี้นั่นเองWhen they get messy, พอเริ่มมีปัญหา go lefty like Lionel Messi ก็หนีไปเลยอย่างกับ Lionel Messi ไงซึ่ง Messi เนี่ยเป็นนักฟุตบอลชื่อดังนะคะ Messi เนี่ยเขามีความถนัดในการยิงด้วยเท้าซ้ายนั่นเองก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมันถึงการวุ่นวายวุ่นวายนะเราก็แอบสไลด์หนีออกซ้ายไปอย่างกับ Messi เลยอะไรอย่างนี้ Let's take a trip and get the Vespas or rent a jet skiLet's take a trip and get the Vespa. ออกไปท่องเที่ยวขับ Vespa สนุกสนุก or rent a jet ski หรือเช่า jet ski ขี่กัน I know the spots that got the best weed. We going next week. I know the spots that got the best weed. ฉันรู้แหล่งซื้อปุ้นดีๆด้วยล่ะ We going next week. เดี๋ยวไปกันสัปดาห์หน้าเลย I wanna honor you. ฉันอยากจะให้เกียรติเธอBridegroom, I'm my father's child. ในฐานะเจ้าบ่าวข้าพเจ้าคือบุตรของพระผู้เป็นเจ้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยคที่นักบวชพูดในพิธีศีลล้างบาปนั่นเองเหมือนเขามาแทนตัวเองว่าตัวเองเป็นนักบวชแล้วก็พูดประโยคนี้ขึ้นมาค่ะI know when the son takes the first steps, the father's proud. ลูกรู้ว่าเมื่อลูกย่างก้าวแรกออกไปแล้วพระบิดาจักภูมิใจIf you make it to the water, he'll part the clouds. If you make it to the water, he'll part the clouds. ถ้าเจ้าผ่านการชำระล้างมาแล้วพระบิดาจักเบิกทางให้ I know he made you a snack like Oscar Proud. I know he made you a snack like Oscar Proud. ฉันรู้ว่าท่านจะทำให้เธอดูดีมีเสน่ห์เหมือนขนมของ Oscar Proud. ตรงนี้เนี่ยท่านก็หมายถึงพระบิดานั่นเองนะคะก็คือเขาพูดตั้งแต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยผ่านพิธีศีลล้างบาปมาแล้วเนี่ยพระบิดาก็จะภูมิใจมากแล้วพระบิดาก็จะทำให้เราเนี่ยดูดีขึ้นมาเลยนะคะซึ่งแสดงการเรียกใครว่า snack เนี่ยเหมือนแบบ oh she's a snack she's a snack อะไรเงี้ยหน้าตาดีดูดีหน้ามองนั่นเองนะคะแล้วก็ออสการ์พราวเนี่ยนะคะเป็นตัวละครในการ์ตูนดิสนีย์เรื่อง The Proud Family นะคะเป็นเจ้าของธุรกิจ Proud Snacks นั่นเองก็คือเขาเล่นกัน snack ที่เรียกคนอื่นว่าดูดีแล้วก็ snack ที่เป็นแบบขนมในการ์ตูนเรื่อง The Proud Family นั่นเองก็คือแบบเล่นกัน Proud Snack แล้วก็ The Proud Family อะไรเงี้ยนั่นเองค่ะSuffer it to be so now, gotta clean it up. Suffer it to be so now. ลูกทนทุกข์มานานเพราะงั้น gotta clean it up. ตอนนี้ต้องชำระล้างแล้ว Formalize the union and communion he could trust. Formalize the union in community he can trust. รวมใจสองดวงเป็นหนึ่งในพิธีนี้ท่านเชื่อใจได้ตรงนี้ก็หมายถึงการแต่งงานนั่นเองค่ะก็รวมคนสองคนเป็นหนึ่งI know I ain't leaving you like I know he ain't leaving us. I know I ain't leaving you like I know he ain't leaving us. ฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอไปเหมือนที่ฉันรู้ว่าพระบิดาจะไม่ทอดทิ้งเรา I know we believe in God and I know God believes in us. I know we believe in God and I know God believes in us. ฉันรู้ว่าเราเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าและฉันรู้ว่าพระผู้เป็นเจ้าเชื่อในสองเรา You hold me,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  hold me.Feel so holy, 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 holy. Oh God, running to the altar like a track star. Can we another second? Oh God, running to the altar like a track star. Can we another second? Oh God, running to the altar like a track star. Can we another second? 'Cause the way you hold me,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  feel so holy.ดิฉันก็ลิปซิงค์ถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนาะโอ้ นี่นะคะก็เป็นแปลเนื้อเพลง Holy นะคะของ Justin Bieber featuring กับ Chance the Rapper เรียกว่าเป็นเพลงที่อาตาใช้เวลาในการแปลนานที่สุดเลย wow. ก่อนหน้านี้ถ้าไม่รวมเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลง Warp นั่นเองเพราะว่าแสดงแบบว่า4488เยอะแต่อันนี้คือแตกต่างกันมากเพราะว่าแสดงแล้วก็เรื่องแบบเรื่องศาสนาเรื่องไบเบิลอาตาก็แบบตาหลุดแปลเองทั้งหมดเสร็จแต่ก็ส่งไปให้เพื่อนช่วยตรวจด้วยมีเพื่อนที่เขาเก่งภาษาอังกฤษตรวจก็แบบ
โอ้ยนานมากเพราะว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องศาสนาคริสต์อะไรอย่างนี้เนาะไอตากับเพื่อนนี่ก็พยายามแปลให้สำนวนสละสลวยที่สุดแล้วก็ใส่เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเข้าไปด้วยหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะครั้งหน้าถ้าเกิดอยากให้ไอตาแปลเพลงไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลยตอนนี้เนี่ยอยากได้กำลังใจมากๆเลยนะคะเพลงนี้แปลยากมากๆอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ไอตานะคะแล้วก็กด subscribe ช่องของไอตาจะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะเนาะจะได้เห็นทุกๆวิดีโอที่ออกใหม่สำหรับวันนี้ตาไปแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากๆก่อนไปอย่าลืม Hashtag Be Your Best ไม่ต้องไปอยากดีอยากเด่นอยากสวยเหมือนใครหรอกแค่เป็นตัวเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ So can I get some closure Stay right where you are Don't come closer If you haven't picked it up It's over